วันนี้ขอนำเสนอช่วงหน้าครับว่ากันเลิกได้แล้วสวัสดีครับผมเอกฟิวชั่นครับผมเดย์ฟิวชั่นครับอันนี้อย่างพี่วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องไอ้ตัวที่ทำให้เรามีเสียงเนี่ยลงไปในคือเรารีวิวของมาน่าจะเยอะแล้วอะเยอะจนไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วใช่เอาของที่มันอยู่ติดกับตัวเรานี่แหละนี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือนี้เนี่ยคนที่จะอัดเสียงหรือว่าจะบันทึกเทปทำวิดีโอเนี่ยจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวเรามาว่ากันมาคุยกันติดไม่ได้ว่ะตอนหน้าว่ากันแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ขอติดก่อนนะครับติดก่อนกลับมาอีกแล้วมาเป็นเซตอะไรนะฟิล์มเมเกอร์ทำไมเขาเรียกฟิล์มอ่ะไม่มีใครก็ใช้กันแล้วฟิล์มแหมพี่มันเป็นเขาเรียกการทำหนังสมัยก่อนก็ยังใช้ฟิล์มอยู่แต่นี้เขาไม่ใช้ฟิล์มแล้วก็จริงแต่ว่าเป็นการใช้คำศัพท์เดิมให้เกียรติฟิล์มก็หมายถึงมูฟวี่นั่นแหละก็เหมือนกับเทปอ่ะใช่เหมือนเทปเมื่อก่อนเวลาจะทำผลงานเพลงเขาเรียกว่าอะไรทำเทปทำเทปเด็กสมัยนี้งงเด็กสมัยบอกทำไมเทปเครื่องเล่นก็ไม่มีใช่ไหมฮะโอเคกลับมาที่ไอเนี้ยมันมีมาเป็นแพ็คคู่มีอะไรมี transmitter กับ receiver receiver อย่าลืมเวอร์ด้วยนะแล้วไอ้ที่อยู่กับเราเขาเรียกว่าอะไรตัวส่ง transmitter แล้วก็ตัวรับอยู่ไหนอยู่ที่มิกเซอร์ข้างหลังมีอะไรบ้างอ่ะมีโซดาน้ำแข็งโค้กมีเด็กเสิร์ฟด้วยครับเดี๋ยวแกะให้ดูคือมันมีทั้ง2อย่างมาคู่กันใน1บ็อกเซตเนี่ยนะฮะแน่นนิดคุณพูดอย่างกับกล่องซีดีบ็อกเซตใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็ชอบใช้คำนี้กันเด็กก็ไม่ซื้อแล้วซีดีเดี๋ยวนี้โหลดเอานะฮะขอหน้านี้นะฮะเสียสมาธิหมดตัวนี้นี่ตัวของเราเนี่ยก็คือที่เราใช้อยู่ก็คือตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้นะครับ TX Bell เนี่ยคาดเอวไว้อันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะฮะเดี๋ยวดูปึ๊บอย่าหลุดอีกนะผมไม่อยากเทคอีกเอากล่องลบไปตั้งเลยตั้งโชว์ครับนี่เดี๋ยวผมนะครับก็จะมีอันนี้เป็นตัวส่งก็มีไมโครโฟนมาให้ด้วยนี่มีไมโครโฟนเขาแถมนะครับเขาแถมไม่ต้องซื้อนะครับถ้าอยากได้ไมโครโฟนรุ่นอื่นก็ซื้อเอาก็ไปเปลี่ยนเป็นออปชั่นเอาเองไปหาซื้อเองแต่ว่าของที่โหลดให้มานี่ก็ดีทุกอย่างอยู่แล้วส่วนใหญ่จะดีถ้าโหลดทำรับรองว่าดีนะฮะรับรองว่าดีแล้วก็ใช้ทนมีที่ใส่ถ่านอยู่ด้านหลังเนี่ยผมนั่งทับไปหลายทีแล้วยังดังอยู่เลยยังไม่พังเลยถ่านหมดไม่ต้องกลัวมีที่เสียบ power bank ชาร์จได้หรือว่าใส่ถ่านชาร์จก็ได้ได้เลยอันนี้ตัวส่งอันนี้มาดูตัวรับนะฮะตัวรับก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะนี่จะเป็นตัวรับนะครับก็ง่ายๆเลย TX กับ RX ใช่ตัวรับคือหน้าตาอย่างนี้นี่ก็จะมีหน้าจอต่างๆบอกสวยงามมากตรงนี้ก็มีสายสลับต่อเข้ากล้องโดยตรงถ้าสมมติเราใช้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเราอย่างของเราเนี่ย2คนใช่2คนเราก็ต้องใช้2อันใช่ไหมฮะถ้าเกิด2คนแล้วใช้อันเดียวกันผมไม่สลับกับคุณแหละผมไม่สลับกับคุณอย่ามา2คนใช้อันเดียวกันไม่สะดวกไม่สะดวกมีคนละชุดดีกว่าอันนี้ติดหัวกล้องได้เลยพี่เอกเดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ดูนี่ครับติดหัวกล้องตรงนี้นี่คือกล้องนะฮะกล้องนะฮะไม่ใช่เข้ากล้องครับกล้องนี่กล้องนูโวนะฮะใส่ให้ผิดใส่ให้ถูกข้างครับผิดข้างครับโชว์ก่อนครับต้องทำด้านนี้เดี๋ยวต้องเทคอีกแล้วครับด้านนี้ครับนะครับก็จะเป็นใส่อย่างนี้ใส่เข้าไปปุ๊บสายอันนี้ก็เสียบเข้ากล้องไปหันให้ดูชัดเนี่ยครับโปรดิวเซอร์เขาสั่งหันให้ดูหน่อยหมุนรอบหมุนรอบด้านนี้ก็ได้นะระวังครับกล้องก็พังครับหน้าตาดูข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิด power แถวนี้ง่ายมากความส่งด้วยความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ความส่งนี่สัญญาณแรงแล้วก็เสียงคมชัดเก็บไหนลองบอกซิว่าเราเอาไอ้นี่มาใส่แล้วมันจะดีกว่าไมค์ติดกล้องไอ้ที่เรารีวิวกันมายังไงปกติไมค์ติดกล้องใช่ไหมพี่ไมค์มันติดกล้องไง
ก็ ไมค์มันติดอยู่กับกล้องใช่ไหมเวลากล้องแพนไปทางไหนหมุนไปทางไหนเนี่ยไมค์มันก็จะไมค์มันก็จะ select จุดนั้นไปบางทีโฟกัสเสียงมันก็หลุดมันไปได้เสียงมันอาจจะวูบวาบเวลาเขาแบบอย่างของเราเนี่ยไมค์อยู่ที่เราอันนั้นไมค์อยู่ที่กล้องนี่ไมค์อยู่ที่เรานั่นหมายความว่าไอตัวรับสัญญาณจะไปวางตรงไหนก็ได้วางตรงไหนก็ได้ไปวางไกลๆก็ได้ใช่ไกลได้เท่าไหร่ครับ100 เมตรโอ้คราวก่อนลอง100 เมตรแบตหมดวิ่งไปบอกช่วยเปลี่ยนถ่ายหน่อยผมว่าถ้าคุณ100 เมตรถ้าคุณจะทำงานอะไรสักอย่างแล้วคุณไม่มีความเตรียมพร้อมมันก็คงผมซ้อมวิ่งมาไงผมเตรียมพร้อมมาแล้วแต่จริงมี power bank เสียบเข้านี่จึงก็ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้แก้ปัญหาได้อย่างนี้เราสามารถไปวางไกลๆแล้วก็แอบถ่ายไกลๆก็ได้สัญญาณก็ยังมาชัดเจนอยู่พี่นี่แนวแอบถ่ายผมหมายถึงเราอยากจะได้ภาพระยะไกลแต่เสียงเหมือนระยะใกล้นึกออกไหมก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละเพราะว่าการถ่ายอะไรบางอย่างในสถานที่บางอย่างเราไม่สามารถจะไปถ่ายใกล้ๆกับสิ่งที่เราต้องการจะถ่ายได้ใช่บางทีแบบเขาเรียกลองช็อตถ่ายไกลๆเห็นเต็มตัวเห็นวิวเห็นอะไรพวกนี้เราต้องแอบเอาไมค์ไปวางพระเอกกับนางเอกยืนคุยกันอยู่ตรงปลายนาแล้วก็ถือไม่ขีดไว้กล่องนึงไม่ขีดเดี๋ยวเขาก็จุดใบคุณใบหมดหรอกก็คือเราเอาตัวรับสัญญาณไปวางไว้ไกลๆได้ตัวรับสัญญาณนี่ก็อยู่ที่เราจะบันทึกนั่นแหละใช่ข้างหลังกล้องถ่ายข้างหลังกล้องข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ไมค์ตัวส่งสัญญาณก็ไปไหนได้แบบที่เราทำกันอยู่นี่แหละซึ่งเท่าที่เราใช้กันมาก็ไม่เคยมีปัญหานะครับเสียงโอเคเสียงที่ฟังอยู่ในคลิปทุกอันนี่ก็มาจากก็ผมคอยดูแลไม่ให้แบตมันหมดไงครับผมก็ตัวนี้เนี่ยโหลดเขาก็ทำมาเป็นเวอร์ชัน2แล้วฟิล์มเมเกอร์เนี่ยจริงๆสินค้าตัวนี้มันเป็นสินค้าที่ยอดนิยมแล้วก็มีไฮเอ็นด์ด้วยมีจำหน่ายมาแล้วก็ผลิตให้กับผู้ใช้ได้ใช้กันมายาวนานกองถ่ายละครกองถ่ายภาพยนตร์กองถ่ายเป็นกองถ่ายภาพยนตร์ครับสำนักงานข่าวอะไรพวกนี้ก็ใช้เขาก็ใช้กันบอร์ดจริงๆในวงการก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วเราแค่เอามานำเสนอให้อีกครั้งหนึ่งให้รู้ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ววันนี้คนอาจจะสงสัยดาราเขาใช้อะไรกันบันทึกเสียงมันชัดจังก็นี่แหละซื้อได้นะครับซื้อได้ที่เรานี่แหละแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดดนำเข้าโดย Fusion Far East นะครับสินค้าดีมีคุณภาพไม่ต้องไปหิ้วไม่ต้องไปเสียเวลามีรับประกันนะครับมาลองของเป็นๆได้ของเป็นตัวจริงๆได้มาเจอพี่เอกตัวจริงๆได้ครับมีปัญหาเรื่องสตังค์ก็โทรมาหาพี่เขาอย่ายุ่งเลยผมยังเอาตัวแทบไม่รอดเลยมานั่งรีวิวของคุณอยู่เนี่ยครับผมก็เรามาเจอกันที่ Fusion Far East มาลองมาอะไรก่อนนะครับบล็อก G RCA เราพบกันวันนี้ไปก่อนเราไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วจนต้องเอาของติดตัวใช่มาโชว์กันเดี๋ยวเราขอกลับไปนึกก่อนเราจะเอาอะไรมารีวิวเทปต่อไปเดี๋ยวแฟนๆทาง YouTube Channel ของเราจะรอนานเกินไปครับไปก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับเอาขอของเขาออกถอดเลนส์ด้วยพี่ผมก็ไม่เคยเลนส์เขาใหญ่ดิเอาใส่กล่องเรียบร้อยใส่กล่องเก็บ